Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือ9 นาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือที่สำคัญมากเล่มหนึ่งค่ะร่างกายเก็บกดหรือ The Body Keeps the Score ของดร. Bessel van der Kolk คือหนังสือเล่มนี้สร้างแรงกับเพื่อมากๆเลยนะคะในเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับบาดแผลทางใจหรือ trauma ครับผมเป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดแก่นกันดูว่า trauma เนี่ยมันส่งผลกับเรายังไงที่แบบไม่ใช่แค่ในความทรงจำแต่ลงลึกไปถึงในร่างกายเราเลยครับจริงๆแล้วเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยครับเพราะว่า trauma เนี่ยมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยอ๋อเหรอคะครับไม่ใช่แค่เรื่องทหารผ่านศึกอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่แบบอาจจะเป็นเรื่องการถูกทารุณกรรมละเลยในวัยเด็กหรือแม้แต่อุบัติเหตุความรุนแรงต่างๆซึ่งจริงๆสถิติมันก็มีบอกนะครับว่าพบได้บ่อยกว่าที่เราคาดกันเยอะแต่ที่ดร. ฟันเดอร์คอกเน้นย้ำมากๆเลยก็คือผลกระทบของมันเนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่ที่ใจไงครับแต่มันเข้าไปเปลี่ยนการทำงานของสมองระบบประสาทแล้วก็ร่างกายเราจริงโหฟังดูคือมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแล้วสิคะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเลยเหรอคะๆใช่ครับใช่เลยเช่นที่ว่าระบบประสาทอาจจะติดอยู่ในโหมดสู้หรือหนีอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะครับผมหรือบางทีก็เป็นแบบแข็งค้างไปเลย freeze response ทำให้ร่างกายเราเหมือนกับว่าตื่นตัวอยู่ตลอดหรือบางทีก็ชาด้านไปเลยแม้ว่าเหตุการณ์มันจะจบไปนานแล้วก็ตามเข้าใจเลยค่ะเหมือนร่างกายมันจำไว้เองถูกต้องครับร่างกายมันจำประสบการณ์นั้นไว้เลยในรูปของความตึงเครียดหรือการตอบสนองทางกายที่มันผิดปกติไปหรือบางทีก็เป็นอาการเจ็บป่วยทางกายที่หาเหตุผลชัดๆไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยแหละครับคือที่มาว่าทำไมการบำบัดด้วยการพูดคุยอย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่พอเพราะมันไม่ได้ไปแก้ที่ตัวร่างกายโดยตรงใช่ครับมันไม่ได้เข้าไปจัดการร่องรอยที่มันฝังอยู่ในร่างกายเราค่ะแล้วอย่างนี้แนวทางการเยียวยาที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอล่ะคะเห็นว่ามีหลากหลายเหมือนกันแล้วก็เน้นเรื่องร่างกายมากขึ้นด้วยครับมีหลายวิธีที่น่าสนใจเลยครับที่พูดถึงกันบ่อยๆก็เช่นEMDR ค่ะ EMDR ครับหรือ Eye Movement Desensitization and Reprocessing อันนี้คือเขาจะใช้การเคลื่อนไหวดวงตาหรือการกระตุ้นสัมผัสอื่นๆนะครับเพื่อช่วยให้สมองเราประมวลผลความทรงจำที่มันติดค้างจาก trauma ให้มันคลายลงฟังดูน่าสนใจนะคะแล้ว IFS ล่ะคะเห็นพูดถึงเหมือนกันครับ IFS หรือ Internal Family Systems อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งคือมองว่าจิตใจเรามันมีเหมือนส่วนต่างๆหรือ parts นะครับส่วนต่างๆครับแต่ละส่วนก็ทำหน้าที่ของมันไปบางส่วนอาจจะทำหน้าที่แบกรับความเจ็บปวดจาก trauma เอาไว้การที่เราเข้าไปทำความเข้าใจแล้วก็คืนดีกับส่วนต่างๆเหล่านี้ก็เป็นทางหนึ่งในการเยียวยาการเข้าใจว่ามีส่วนต่างๆในตัวเราที่พยายามจะปกป้องเราแม้บางทีวิธีของมันอาจจะดูเหมือนเป็นปัญหานี่ก็น่าจะช่วยเรามองตัวเองด้วยความเข้าใจมากขึ้นนะคะใช่เลยครับสำคัญมากแล้วอย่างโยคะหรือการแสดงละครที่หนังสือพูดถึงล่ะคะมันเข้ามาช่วยยังไงบ้างครับอย่างโยคะเนี่ยมันช่วยให้คนที่เคยมีประสบการณ์ trauma ค่อยๆกลับมารับรู้ร่างกายตัวเองเชื่อมต่อกับร่างกายตัวเองอย่างปลอดภัยมากขึ้นค่อยๆกลับมาเชื่อมต่อครับเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกทางกาย โดยที่ไม่ถูกมันท่วมท้นซึ่งอันนี้สำคัญมากนะสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกชาหรือไม่รู้สึกเชื่อมต่อกับร่างกายตัวเองค่ะส่วนการแสดงละครหรือวิธีอื่นๆที่ใช้การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยปลดปล่อยสิ่งที่มันอาจจะติดค้างในร่างกายออกมาโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดทั้งหมดนี้ก็คือเน้นหลักการเดียวกันครับว่าการเยียวยามันต้องเอาเรื่องร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอฟังดูแล้วการทำความเข้าใจ trauma ในมุมนี้เอ่อมีประโยชน์มากๆเลยนะคะในชีวิตจริงโดยเฉพาะไอเดียที่ว่าปฏิกิริยาที่เราแสดงออกหลังเจอ trauma มันไม่ใช่ความผิดปกติใช่ครับอันนี้เป็นอีกแก่นที่สำคัญมากๆเลยการมองว่าอาการอย่างเช่นความรู้สึกชา
การเฉยเมยหรือแม้แต่ความรู้สึกที่มันท่วมท้นเกรี้ยวกราดต่างๆเนี่ยมันคือกลไกการเอาชีวิตรอด อ๋อ เป็นกลไก ครับที่ร่างกายและจิตใจเราปรับตัวเพื่อจะผ่านสถานการณ์เลวร้ายนั้นมาให้ได้ มันไม่ใช่นิสัยไม่ดีหรือความอ่อนแออะไรเลย พอมองแบบนี้แล้วรู้สึกดีขึ้นเลยนะคะ ครับมุมมองนี้มันเปลี่ยนไปเลย มันช่วยให้เราเกิดความเห็นอกเห็นใจหรือ compassion นะครับทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนอื่นได้มากขึ้นเยอะมาก จริงค่ะ การเข้าใจแบบนี้คงช่วยลดการตัดสินตัวเอง หรือแม้แต่การตัดสินคนอื่นไปได้เยอะเลย งั้นสรุปสั้นๆ สิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้จากร่างกายเก็บกดก็คือบาดแผลทางใจมันทิ้งร่องรอยไว้ลึกซึ้งจริงๆ ทั้งในสมองแล้วก็ร่างกายเลยนะคะ ๆ ครับผม การเยียวยาก็เลยต้องใช้วิธีที่หลากหลายหน่อย โดยเฉพาะวิธีที่ทำงานกับร่างกายโดยตรง แล้วก็ต้องเปลี่ยนมุมมองด้วยว่าปฏิกิริยาต่างๆของเรา มันคือการปรับตัวเพื่ออยู่รอด ถูกต้องครับ แล้วก็จริง ๆ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยยังมีรายละเอียดมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับกลไกต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็แนวทางการบำบัดที่ลงลึกกว่าที่เราคุยกันวันนี้เยอะมาก ค่ะ ใครที่สนใจ ผมคิดว่าการได้อ่านฉบับเต็มจะให้ความเข้าใจที่สมบูรณ์จริงๆอะครับแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนผู้เขียนด้วยที่เขาทุ่มเทกับเรื่องนี้มานานมาก เป็นข้อมูลที่มีค่ามากจริงๆค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ฟังที่สนใจนะคะ ลองนำมุมมองที่เราคุยกันวันนี้ไปลองคิดตามดู ครับลองคิดตามดูเล่นๆก็ได้ครับว่าถ้าเราลองมองพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะดูท้าทายในตัวเราเอง หรือในคนใกล้ตัวเนี่ยผ่านเลนส์ของกลไกเอาตัวรอดจากบาดแผลในอดีตแทนที่เราจะมองว่ามันเป็นข้อเสีย หรือนิสัยไม่ดี หรือความตั้งใจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อสิ่งนั้น หรือเปลี่ยนความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งแนวทางการแก้ปัญหาที่เราเลือกใช้อะครับมันจะเปลี่ยนไปได้ยังไงบ้าง เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมคุยกันในประเด็นสำคัญนี้ ยินดีครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ